อ่ะฮะคือสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เซสชันการเจาะลึกข้อมูลของเรานะคะคือวันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกข้อมูลที่แบบใกล้ตัวพวกเรามากๆเลยค่ะแล้วก็มีประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตแบบสุดใช่ครับ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวจริงๆฮะๆอ่ะฮะคือเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เป็นการทำความเข้าใจสิ่งที่เรียกว่า4กระบวนการเพื่อการพัฒนาบุคคลค่ะซึ่งข้อมูลแล้วก็มิติต่างๆที่เราจะหยิบยกมาวิเคราะห์กันดึงมาจากบทสรุปที่รวบรวมไว้อย่างน่าสนใจมากๆโดยคุณธันวาสิกริยะนะคะ อืม เป็นแหล่งข้อมูลที่สรุปมาได้เห็นภาพชัดเจนมากครับ ใช่ค่ะ โอเค เรามาค่อยๆแกะกล่องเรื่องนี้กัน ภารกิจหลักของการเจาะลึกข้อมูลของเราในเซสชันนี้คือการถอดรหัสค่ะ ว่าระหว่างการบำบัดหรือเทอราปีการให้คำปรึกษา การสอน แล้วก็การโค้ชเนี่ย คือมันมีความแตกต่างกันอย่างไรตรงไหนบ้าง อ่าฮะ เพราะหลายคนสับสนเนาะถูกต้องค่ะ คือบ่อยครั้งเวลาที่คนเราอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น หรือแม้แต่ตอนที่กำลังเผชิญกับปัญหาหนักๆ เจอทางตันในชีวิต เรามักจะสับสนว่าแบบเราควรหันหน้าไปหาใครดี อืจริงครับ ถ้าพวกเราเข้าใจแก่นของเครื่องมือทั้ง 4 อย่างนี้อย่างแท้จริงเนี่ย มันจะเป็นทางลัดที่ช่วยให้เราเลือกใช้คนแล้วก็เครื่องมือได้อย่างถูกต้องค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็ไม่รู้สึกท่วมท้นกับข้อมูลการพัฒนาตัวเองที่มีอยู่ล้นหลามในยุคนี้ด้วยค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ชวนให้ติดตามมากครับ คือหากเรามองภาพรวมจากแหล่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะเห็นแก่นสำคัญข้อหนึ่งเลยนะครับ นั่นคือทั้ง 4 กระบวนการนี้ล้วนมีเป้าหมายร่วมกันครับ เป้าหมายร่วมกันยังไงเหรอคะ คือการพยายามช่วยให้บุคคลพัฒนาขึ้นไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมครับ ไม่ว่าจะในแง่ของสภาพจิตใจ ทักษะการทำงานหรือว่าเป้าหมายชีวิต แต่สิ่งที่ทำให้ศาสตร์ทั้ง 4 นี้แยกออกจากกันเป็นคนละเส้นทางเลย ก็คือจุดเริ่มต้นของปัญหา ระยะเวลาที่ใช้ และที่สำคัญที่สุดคือบทบาทของผู้เชี่ยวชาญในกระบวนการนั้นๆครับอ่าฮะ ซึ่งมันต่างกันแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยแหละครับ ใช่ค่ะ และเพื่อไม่ให้เรื่องนี้มันกลายเป็นแบบทฤษฎีที่จับต้องยากเกินไปนะคะ แหล่งข้อมูลของเรามีการเปรียบเทียบอันนึงที่แบบโอ้โหยอดเยี่ยมมากแล้วก็อธิบายเรื่องนี้ได้แบบเคลียร์คัดสุด เรื่องการขับรถใช่ไหมครับๆ ใช่เลยค่ะ การเปรียบเทียบกระบวนการเหล่านี้กับการขับรถค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเป็นการบำบัดหรือเทอราปีเนี่ย มันเหมือนกับตอนที่รถของเราสตาร์ทไม่ติด เครื่องยนต์พังยับเยิน หรือมีควันพวยพุ่งออกมาจากหน้ากระโปรงรถเลย คือขับต่อไปไม่ได้เลย ขับไม่ได้เลยค่ะ สถานการณ์แบบนี้เราต้องการช่างเครื่องมืออาชีพมาช่วยซ่อม ให้เครื่องยนต์กลับมาทำงานได้ปกติก่อน ส่วนการให้คำปรึกษา คือรถของเราวิ่งได้นะคะ เครื่องยนต์ไม่ได้พัง แต่เราดันหลงทาง สับสน ทราฟฟิกติดขัด แล้วก็หาทางออกไม่เจอ เราต้องการใครสักคนมาช่วยกางแผนที่ แล้วก็ดูเส้นทางไปด้วยกันในตอนนี้ค่ะ เป็นภาพที่ทำให้เห็นโครงสร้างชัดเจนมากครับ แล้วถ้าเราไปต่อที่การสอน มันจะเหมือนกับการที่เรามีรถสภาพดีเลย แต่เราไม่เคยขับรถเกียร์ธรรมดามาก่อน เราไม่รู้ว่าคลัตช์อยู่ตรงไหน เข้าเกียร์ยังไง เราจึงต้องการครูสอนขับรถมาคอยบอกว่า ปุ่มไหนทำหน้าที่อะไร แล้วก็สอนกฎจราจรให้เราขับเป็นครับ อ่าฮะ แล้วการโค้ชล่ะคะ ส่วนสุดท้ายการโค้ชคือรถของเราสภาพเยี่ยมมาก ตัวเราเองก็ขับรถเก่งใช้ชีวิตได้ปกติเลย แต่เรามีความทะเยอทะยานอยากจะลงแข่งแรลลี่ให้ชนะ เราจึงต้องการผู้นำทางหรือโค้ดไดรเวอร์ที่เก่งๆ มานั่งอยู่เบาะข้างๆครับ อืม มาช่วยบอกทางเหรอคะ ไม่ใช่แค่บอกทางครับ แต่มาเพื่อนนั่นข้างๆ เราตั้งคำถามกระตุ้นว่าเป้าหมายต่อไปที่อยากจะขับไปให้ถึงที่สุดคือที่ไหน แล้วเราจะเข้าโค้งนี้ให้เร็วและมีประสิทธิภาพที่สุดได้อย่างไร โห เห็นภาพชัดเลยค่ะ ซึ่งพอเราเอาภาพของการซ่อมเครื่องยนต์ การกางแผนที่ การสอนขับรถ แล้วก็การมีโคดไดรเวอร์มาซ้อนทับกับเส้นเวลาหรือไทม์ไลน์เนี่ย มันยิ่งอธิบายเบื้องหลังของศาสตร์พวกนี้ได้ลึกขึ้นไปอีกถูกไหมคะ ถูกต้องเลยครับ แกนเวลานี่แหละคือคีย์เวิร์ดสำคัญที่ทำให้เราแยกเครื่องมือเหล่านี้ออก การบำบัดหรือช่างซ่อมเครื่องยนต์ จะเป็นการทำงานกับอดีตมุ่งสู่ปัจจุบัน อดีตมาปัจจุบันอ่ะฮะ ใช่ครับ ผู้เชี่ยวชาญจะสวมบทบาทเป็นผู้เยียวยา ที่ต้องย้อนกลับไปจัดการกับชิ้นส่วนที่แตกร้าวในอดีต ส่วนการให้คำปรึกษาหรือการจอดรถกลางแผนเนี่ยจะโฟกัสที่ปัจจุบันล้วนๆเลย เป็นการประคับประคองแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าณวินาทีนี้ครับ แล้ว2 อันที่เหลือล่ะคะ ในขณะที่การสอนและการโค้ชจะทำงานจากปัจจุบันมุ่งสู่อนาคตครับ เพียงแต่บทบาทมันต่างกันตรงที่ การสอนคือการเติมความรู้ให้เต็ม
แต่การโค้ชคือการดึงศักยภาพที่มีอยู่ออกมาใช้เพื่อพุ่งไปข้างหน้าครับ เก็ตเลยค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกกระบวนแรกกันก่อนเลยดีกว่า กลับมาที่การซ่อมเครื่องยนต์หรือการบำบัดนะคะ ในแง่ของการจัดการบาดแผลในใจเนี่ย มันมีกลไกการทำงานยังไงคะทำไมมันถึงเป็นเรื่องที่แบบต้องใช้เวลาและต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้วย สิ่งที่น่าสนใจมากตรงนี้ก็คือ การบำบัดทางจิตวิทยาเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อจัดการกับปัญหาที่ฝังรากลึกครับ ฝั่งรากลึกขนาดไหนคะ ก็คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของการรู้สึกเศร้าเพราะฝนตก หรือหงุดหงิดที่รถติดนะครับ แต่มันคือการจัดการกับปมในอดีตที่ยังคงส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการใช้ชีวิตในปัจจุบัน เช่น การกลัวการเข้าสังคมอย่างหนัก หรือการมีบาดแผลทางใจจากเหตุการณ์สะเทือนใจครับ trauma ใช่ไหมคะ ใช่ครับ trauma ซึ่งกระบวนการบำบัดนี้จะมุ่งเน้นไปที่การทำงาน 4 ขั้นตอนหลักๆ คือ เริ่มจากการประเมินรากเหง้าของปัญหา สร้างความมั่นคงทางอารมณ์ ให้ผู้รับการบำบัดสามารถรับมือกับความทรงจำเหล่านั้นได้ ฮะ จากนั้นก็จัดการกับปมที่ติดค้าง และสุดท้ายคือการบูรณาการความเข้าใจใหม่ เพื่อนำไปใช้ในชีวิตจริงครับ ทีนี้ในส่วนของการจัดการกับปมเนี่ย ในข้อมูลมีการพูดถึงเครื่องมืออย่าง CBT และ EMDR ด้วย ซึ่งน่าสนใจมาก ถ้าเรายังใช้การเปรียบเทียบเรื่องการขับรถอยู่นะคะ CBT เนี่ยมันเหมือนกับการเข้าไปแก้โปรแกรมในระบบนำทางหรือ GPS ของรถเลยหรือเปล่าคะ เป็นการเปรียบเทียบที่เป๊ะมากครับ CBT ไม่ได้ไปเปลี่ยนชิ้นส่วนเครื่องยนต์ตรงๆ แต่มันเข้าไปปรับซอฟต์แวร์ หรือวิธีที่สมองเราตีความเหตุการณ์ครับ ปรับการตีความเหรอคะ ครับ หลักการของ CBT เชื่อว่าความทุกข์ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เกิดจากการตีความของเราต่างหากเหมือนระบบ GPS ที่เซ็นเซอร์มันเพี้ยน พอมีคนขับรถปาดหน้าปุ๊บ ระบบประมวลผลอัตโนมัติ บอกทันทีว่าเขาตั้งใจเหยียดหยามฉันมันไม่มีค่า อ๋อ ทั้งที่จริงๆ เขาอาจจะแค่รีบไปโรงพยาบาลงี้ ใช่เลยครับ CBT จะเข้าไปตั้งคำถาม แล้วก็โต้แย้งความเชื่อลบๆเหล่านี้ก้างหลักฐานความจริงออกมาดู เพื่อปรับโครงสร้างความคิดใหม่ ให้สมเหตุสมผลมากขึ้น และพฤติกรรมเราก็จะเปลี่ยนตามครับ โห เป็นการทำงานกับความคิดที่เป็นเหตุเป็นผลมากเลยนะคะ แต่ทีนี้มีเครื่องมืออีกตัวที่ข้อมูลระบุไว้คือ EMDR หรือการปลดล็อกบาดแผลด้วยการกรอกตาไปมาซ้ายขวา เดี๋ยวนะคะ ฟังดูเผินๆเหมือนแบบหลุดมาจากหนังไซไฟหรือไม่ก็เป็นพวกมนต์ดำมายากลเลยนะคะเนี่ย เข้าใจเลยครับว่าทำไมถึงคิดแบบนั้น มันมีวิทยาศาสตร์ทางสมองอะไรมารองรับเหรอคะ ถึงทำให้ปมหรือภาพจำที่ฝังใจมันคลายลงได้ด้วยการกรอกตา มันมีกลไกทางประสาทวิทยาที่ส่งพลังมากซ่อนอยู่ครับ ต้องอธิบายก่อนว่าเวลาคนเราเจอเหตุการณ์สะเทือนใจมากๆ สมองบางส่วนมันจะชัตดาวน์ทำให้ความทรงจำนั้นถูกเก็บแบบไม่สมบูรณ์ เหมือนไฟล์พังเหรอคะ เหมือนไฟล์วิดีโอที่ดาวน์โหลดมาค้างไว้มากกว่าครับ พอมีอะไรไปสะกิดภาพนั้นก็จะเด้งขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกเจ็บปวดสดๆร้อนๆราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกี้เลย โห ทรมานแย่เลยนะคะ ครับ สิ่งที่ EMDR ทำไม่ใช่การสะกดจิตนะครับ แต่มันคือการให้ผู้รับการบำบัดนึกถึงภาพบาดแผลนั้น พร้อมๆ กับรับการกระตุ้นสมองทั้งสองซีกไปพร้อมกัน ซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดคือการให้กรอกตาตามนิ้วของนักบำบัดไปมาซ้ายขวาครับ กรอกตาซ้ายขวาฮะ การทำแบบนี้จะไปบังคับให้สมองทำงานและประมวลผลไฟล์ความทรงจำที่ค้างอยู่นั้นให้เสร็จสมบูรณ์ครับ พอสมองประมวลผลเสร็จ ภาพเหตุการณ์นั้นก็จะกลายเป็นแค่อดีต ที่ไม่กระตุ้นให้เกิดความเจ็บปวดรุนแรงอีกต่อไปครับ โอ้โห เหมือนเป็นการไปกดปุ่มรีซูมให้ไฟล์ที่ดาวน์โหลดค้างไว้มันโหลดจนเสร็จ สมองจะได้จัดเจ็บมันเข้าแฟ้มอดีตไปสักที แต่ฟังดูแล้วเนี่ยการดึงเอาไฟล์ภาพเหตุการณ์รุนแรงกลับมาเปิดใหม่ มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเปราะบางมากเลยนะคะ ถูกต้องที่สุดครับ นี่คือจุดที่แหล่งข้อมูลเน้นย้ำไว้อย่างหนักแน่นเลยว่า กระบวนการอย่าง EMDR จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องทำโดยนักจิตวิทยาคลินิก หรือจิตแพทย์ที่ผ่านการอบรมเฉพาะทางมาแล้วเท่านั้นครับ คือจะมาลองทำกันเองไม่ได้เลย ไม่ได้เด็ดขาดครับ เพราะถ้าเปิดบาดแผลขึ้นมาแล้วไม่มีเทคนิคหรือพื้นที่ปลอดภัยในการรับมือ ผู้รับการบำบัดอาจจะมีอาการแย่ลงกว่าเดิมได้ และในทางปฏิบัติเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่พร้อมเผชิญหน้ากับภาพความรุนแรง นักบำบัดก็จะต้องประเมิน และอาจจะให้เริ่มต้นที่ CBT เพื่อสร้างความแข็งแรงของระบบความคิดเสียก่อนครับ ชัดเจนมากค่ะ นั่นคือสเกลของการซ่อมเครื่องยนต์ที่ต้องการช่างเฉพาะทางจริงๆ ทีนี้เราลองขยับไทม์ไลน์มาจัดการกับปัจจุบันกันบ้างค่ะ กับศาสตร์ที่เรียกว่าการให้คำปรึกษา อย่างที่เราเปรียบเทียบว่ามันเหมือนการจอดรถข้างทางแล้วกางแผนที่ดูด้วยกัน ครับผม
ข้อมูลระบุว่ามันเป็นการแก้ปัญหาระยะประชิดแบบโฟกัสที่ตัวปัญหาเลย เช่น ปัญหาความสัมพันธ์กับคนรักที่ทะเลาะกันหนักจนเริ่มลุกลามมากระทบเรื่องงาน มันมีรายละเอียดการทำงานยังไงคะ สำหรับการให้คำปรึกษาหัวใจสำคัญของมันคือเรื่องของการสร้างพื้นที่ปลอดภัยครับ มันไม่ใช่การที่ผู้เชี่ยวชาญเดินเข้ามาแล้วบอกว่าอ๋อทะเลาะกับแฟนเหรอทำแบบนี้สิ1 2 3 4ไม่ใช่นะครับ เอ้าไม่ใช่การแจกจ่ายคำแนะนำหรอคะ ไม่ใช่ครับ ผู้ให้คำปรึกษาจะทำหน้าที่รับฟังอย่างลึกซึ้งเพื่อช่วยผู้รับคำปรึกษาระบุปัญหาที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความสับสน บางทีเราทะเลาะกับแฟนเรื่องงานบ้าน แต่ปัญหาลึกๆอาจจะเป็นเรื่องของการรู้สึกไม่ได้รับการเห็นคุณค่าครับ จริงด้วยค่ะ พอเราช่วยกันสางจนเจอแก่นของปัญหาในปัจจุบันแล้ว ก็ค่อยมาร่วมกันตั้งเป้าหมายและวางแผนหาทางออก เพื่อให้ผู้รับคำปรึกษาสามารถก้าวเดินต่อไป และตัดสินใจได้ด้วยตัวเองครับ ซึ่งจุดนี้มีเรื่องเข้าใจผิดเยอะมากเลยนะคะเนี่ย บางทีคนเราแค่รู้สึกเหนื่อยล้า หลงทาง อยากจอดรถพักข้างทาง แล้วบ่นเรื่องเส้นทางให้ใครสักคนฟัง ฮะ คือเราต้องการคนมาทำหน้าที่ให้คำปรึกษา คือมารับฟังและประคับประคอง แต่คนรอบตัวเดินสวมหมวกผิด รีบกระโดดเข้ามาเป็นช่างซ่อม หรือไม่ก็กลายเป็นครูสอนขับรถ คอยสั่งว่าต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสิ ทั้งที่จริงๆ แล้วเราแค่อยากได้พื้นที่ปลอดภัยเพื่อตั้งสติแค่นั้นเอง เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ และนี่คือสาเหตุที่การแยกแยะกระบวนการเหล่านี้ถึงสำคัญมาก ทีนี้ถ้าเราข้ามมาที่การสอนบ้าง ซึ่งอยู่ในระนาบของการมุ่งสู่อนาคต การสอนคือการเติมเต็มในส่วนที่ไม่รู้หรือทำไม่เป็นเลยครับ อย่างในข้อมูลยกตัวอย่างว่า ถ้าอยากเขียนโปรแกรม Python เป็น อันนี้ก็ชัดเจนว่าเราเดินไปหานักบำบัดหรือที่ปรึกษาก็คงไม่ได้เขียนโปรแกรมเป็นแน่ๆ เราต้องการผู้ที่มีความรู้มากกว่ามาถ่ายทอดให้ ใช่ครับ เหมือนการไปเรียนที่โรงเรียนสอนขับรถไปนั่นแหละครับ ครูมีหน้าที่วิเคราะห์ว่าเรามีพื้นฐานแค่ไหนนำเสนอเนื้อหา อธิบาย สาธิต ให้เราลองฝึกปฏิบัติ โดยมีเขานั่งคุมอยู่ข้างๆ จนกว่าเราจะทำได้เองครับ ฟังดูแล้วการสอนน่าจะเป็นอะไรที่ตรงไปตรงมาและง่ายที่สุดหรือเปล่าคะ แค่คนรู้บอกคนไม่รู้ ดูเผินๆเหมือนจะง่ายครับ แต่ในความเป็นจริง การสอนมักจะล้มเหลว เมื่อผู้สอนประเมินรากเหง้าของปัญหาผิดครับ ล้มเหลวยังไงคะ ตัวอย่างเช่น หัวหน้างานพยายามสอนวิธีพรีเซนต์งานให้ลูกน้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ลูกน้องก็ยังทำได้ไม่ดีเสียที หัวหน้าอาจจะคิดว่าลูกน้องขาดทักษะ แต่แท้จริงแล้วลูกน้องอาจจะมีทักษะครบถ้วน แต่กำลังเผชิญกับภาวะ imposter syndrome ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอ ใช่ครับ ลึกๆเขารู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอ ซึ่งมันเป็นปมในใจที่ต้องการการบำบัด หรือบางทีลูกน้องคนนั้นเป็นระดับผู้บริหารที่เก่งอยู่แล้ว เขาไม่ได้ต้องการคนมาสอนจุจี้จุกจิก แต่เขาต้องการการโค้ชเพื่อจัดระบบความคิดต่างหากครับ ปรัชญาของการสอนคือการรินน้ำใส่แก้วที่ว่างเปล่า แต่ถ้าแก้วมันเต็มไปด้วยน้ำขุ่นๆ การพยายามฝืนรินน้ำใหม่ลงไป มันก็ล้นทิ้งเปล่าๆครับ โอ้โห และนี่คือจุดที่มันน่าสนใจมากๆค่ะ พอเราพูดถึงประเด็นที่ว่าแก้วไม่ได้ว่างเปล่า มันนำเราไปสู่ศาสตร์สุดท้าย นั่นคือการโค้ช ข้อมูลไฮไลท์ไว้เลยนะคะว่า การโค้ชคือเครื่องมือสำหรับคนที่สภาพรถดีเยี่ยม ใช้ชีวิตปกติได้ดีอยู่แล้ว แต่ต้องการทะลุขีดจำกัดของตัวเอง ถูกต้องครับ อยากไปให้สุดทาง เช่น อยากเป็นผู้นำที่ดีขึ้น อยากบริหารเวลาให้เฉียบคมขึ้น จุดเด่นที่เตะตาที่สุดคือโค้ชจะไม่บอกคำตอบตรงๆ ไม่มีการสอน ไม่มีการสั่ง แต่จะใช้อาวุธสำคัญคือการตั้งคำถามทำไมแนวทางมันถึงได้กลับตลปัดกับการสอนขนาดนั้นล่ะคะ เพราะการโค้ชมีจุดยืนหรือความเชื่อที่ว่า มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพและมีคำตอบที่เหมาะสมที่สุดสำหรับตัวเองอยู่แล้ว ครับโค้ชไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในชีวิตของคุณ แต่ตัวคุณเองนั่นแหละคือผู้เชี่ยวชาญในชีวิตของตัวเองโค้ชจึงทำหน้าที่เป็นเหมือนกระจกบานใหญ่ที่ใสสะอาด คอยสะท้อนและตั้งคำถามชวนคิด เพื่อให้ตระหนักรู้ได้ด้วยตัวเองครับ ซึ่งโมเดลสากลที่วงการนี้นิยมใช้และแหล่งข้อมูลหยิบยกมาวิเคราะห์คือ Grow Model ครับ มันเป็นโครงสร้างการตั้งคำถามที่ส่งพลังมาก พอจะยกตัวอย่างโครงสร้างของ Grow Model ให้เห็นภาพได้ไหมคะ ว่ามันเอามาใช้ในสถานการณ์จริงยังไงบ้าง ได้เลยครับ สมมุติว่าเป้าหมายคือการลงแข่งแรลลี่เหมือนที่เราเปรียบเทียบไว้ ตัว G ตัวแรกคือ Go โค้ชจะเริ่มตั้งคำถามเพื่อให้ผู้ถูกโค้ชระบุเป้าหมายที่แท้จริงให้ชัดเจนที่สุด
ตกลงแล้วอยากแข่งแรลลี่สนามไหน อยากได้แชมป์หรือแค่อยากจบการแข่งขัน แล้วตัว R ล่ะคะ R คือ reality ครับ โค้ชจะดึงกลับมามองความเป็นจริงในปัจจุบัน แล้วตอนนี้รถสภาพเป็นยังไง ทักษะการขับขี่ในที่แคบอยู่ระดับไหน มีอุปสรรคอะไรบ้าง จากนั้นตัว O คือ option โค้ชจะชวนขยายกรอบคิดครับ คือหาทางเลือกเหรอคะ ใช่ครับ คิดว่ามีทางเลือกอะไรบ้างที่จะทำให้เวลาต่อรอบดีขึ้น มีวิธีไหนอีกไหมที่ยังไม่ได้ลอง และสุดท้ายคือตัว W หรือ Will โค้ชจะให้ผู้ถูกโค้ชสรุปแผนงานด้วยตัวเอง ตกลงแล้วเลือกที่จะทำอะไรเป็นสิ่งแรก จะเริ่มทำเมื่อไหร่ และจะวัดผลมันยังไง โหสังเกตเลยนะคะว่าโค้ชไม่ได้เป็นคนบอกเลยว่าต้องทำอะไร แต่ผู้ถูกโค้ชเป็นคนคิดและเลือกทางเดินเองทั้งหมด ใช่ครับ โค้ชแค่ชี้ชวนให้มอง พออธิบายแบบนี้ทำให้คิดถึงเรื่องตลกในโลกการทำงานเลยค่ะ เรามักจะเห็นเจ้านายหลายคนที่บอกว่าเดี๋ยววันนี้พี่จะมาโคชชิ่งน้องนะ แต่พอเข้าไปในห้องประชุมกลายเป็นว่าเจ้านายสั่งทุกอย่าง1 2 3 4ยันรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ อันนั้นเจอบ่อยมากครับ ซึ่งอันนั้นไม่ใช่การโค้ชเลยนะคะ มันคือการ micromanage หรืออย่างดีที่สุดก็คือการพยายามสอนในคราบของการโค้ช เพราะเขาไม่ยอมปล่อยให้ลูกน้องคิดหาทางเลือกและแผนงานด้วยตัวเอง ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่นะครับ มันก็กลับมาที่ประเด็นเรื่องการสวมหมวกให้ถูกใบ แต่ในทางปฏิบัติตามที่ข้อมูลชี้ให้เห็น มันมีความยืดหยุ่นซ่อนอยู่ครับ กระบวนการเหล่านี้ไม่ได้ถูกแยกขาดจากกันด้วยกำแพงหนาทึบขนาดนั้น ยืดหยุ่นยังไงคะ ผู้เชี่ยวชาญที่เก่งจริงๆ สามารถสลับบทบาทไปมาได้ตามสถานการณ์หน้างานครับ หมายความว่าโค้ชก็อาจจะกลายร่างเป็นคนสอนได้ในบางจังหวะหรอคะ ถูกต้องครับ สมมุติว่าโค้ชกำลังใช้โกรโมเดลอยู่ คุยไปคุยมา ปรากฏว่าในขั้นตอนการหาทางเลือกหรือออปชันเนี่ย ผู้ถูกโค้ชคิดไม่ออกจริงๆ เพราะเขาไม่มีข้อมูลพื้นฐานของเรื่องนั้นเลย ในจุดนี้โค้ชอาจจะขออนุญาตผู้ถูกโค้ชอย่างตรงไปตรงมาว่า ผมขออนุญาตสวมหมวกผู้สอนชั่วคราวนะครับ เพื่อแชร์ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ฟัง อ๋อ คือขออนุญาตก่อน ใช่ครับ พออธิบายข้อมูลเสร็จโค้ชก็จะถอดหมวกผู้สอนออก แล้วกลับมาสวมหมวกโค้ชตั้งคำถามต่อว่า จากข้อมูลที่ได้ฟังไปเมื่อสักครู่ จะเอาไปปรับใช้กับแผนยังไงได้บ้าง หรือแม้แต่การให้คำปรึกษา บางครั้งที่ปรึกษาก็อาจจะหยิบยืมทักษะการตั้งคำถามแบบโค้ชเข้ามากระตุ้นให้ผู้มารับคำปรึกษา เห็นทางสว่างด้วยตัวเอง แทนที่จะบอกทางออกให้ตรงๆครับ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงถ้าให้รวบยอดภาพรวมจากทั้งหมดที่เราต้องแกะกล่องกันมานะคะ การที่เราเข้าใจกลไกของเครื่องมือทั้ง 4 อย่างนี้อย่างถ่องแท้ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกช่างมาซ่อมเครื่องยนต์ที่พังคือการบำบัด การมีคนมาช่วยจอดรถดูแผนที่ตอนหลงทางคือการให้คำปรึกษา การไปเข้าคอร์สเรียนขับรถคือการสอน หรือการมีโคไดรเวอร์มาช่วยชี้เป้าหมายการแข่งขันคือการโค้ชเนี่ย ครับผม มันมีมูลค่ามหาศาลมากเลยนะคะ เพราะมันจะช่วยเราประหยัดทั้งเวลา ประหยัดพลังงานชีวิต และบางทีก็ประหยัดเงินในกระเป๋าเราไปได้เยอะมากเลย ในยามที่เราเดินไปถึงทางตันหรือต้องการความช่วยเหลือ เราจะรู้ได้ทันทีว่า ณ วินาทีนี้สภาพรถของเราเป็นยังไง และเรากำลังต้องการใครมาช่วยในรูปแบบไหนค่ะ เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ การมีเครื่องมือที่ถูกต้องสำหรับงานที่ถูกต้อง คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จเลยครับ และจากข้อมูลทั้งหมดที่จำแนกบทบาทหน้าที่ไว้อย่างคมคายนี้ ผมอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักนิดนึงครับ เชิญเลยค่ะ ในยามที่เราทุกคนกำลังเผชิญกับความท้าทาย ความเหนื่อยล้า หรือความสับสนในชีวิต ลองถอยออกมา1 ก้าวและสำรวจตัวเองให้ดีนะครับว่า หลายๆ ครั้งที่เราพยายามวิ่งหาผู้สอน ไปโรงเรียนคอร์สต่างๆ เพื่อหวังจะได้คำตอบสำเร็จรูปมาเติมเต็ม แท้จริงแล้ว ภายใต้ปัญหานั้น เราอาจจะกำลังต้องการนักบำบัด เพื่อมาช่วยแกะรอยและเยียวยาความรู้สึกไม่มั่นคงในใจอยู่หรือเปล่า น่าคิดนะคะ หรือในเวลาที่เราบ่นกับคนรอบตัวว่าอยากได้คำปรึกษา อยากให้มีคนมาบอกว่าควรทำยังไงต่อไปดี ลึกๆแล้วเราอาจจะมีคำตอบที่ชัดเจน และรู้ใจตัวเองดีอยู่แล้ว เพียงแต่เราแค่กำลังกลัว และต้องการโค้ชสักคนมาช่วยตั้งคำถามที่ทรงพลังเพื่อผลักดันให้เรากล้าที่จะลงมือเหยียบคันเร่ง ไปในเส้นทางที่เราตัดสินใจไว้แล้วกันแน่ ลองเอากลับไปทบทวนและสำรวจเสียงในใจของตัวเองดูนะครับ มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราแก้ปัญหาไปตลอดกาลเลยก็ได้ครับ